ร้านข้าวต้มร้านเมื่อกี้โอ้โหคนเยอะมากแต่ว่ามันก็อร่อยชอบเมล็ดข้าวอ่ะมันดูร่วนดีแต่ว่าหมูกรอบฉันเฉยๆว่ะข้าวต้มโอเคราคาก็ราคาสตรีทฟู้ดต่อไปเราก็จะไปดิ้ง